ถอยไปหน่อยโดนของลุงมาถุงมันคมวางนะขาดไหมขาดเปล่าขาดไหมลูกไม่ขาดอ่ะเหรอใส่ไม่คมอะไรอีกก็
เข้าบ้านเลยมืดแล้วไปเลยไปเลยไป มาทำอะไร ไปเลยเดี๋ยวแม่เรียกอีก มาทำอะไร ทำงานไปเร็วไปเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแม่มาเรียกเดี๋ยวแม่มาตีเลยไม่ช่วยไปเลยไม่ช่วย เดี๋ยวนี่ ไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแม่มาตามเร็ว เดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวนี้ เอ้ย แยะแยะแยะโอเคมาร้องทำไมหึทำไมต้องขี้ร้องทำไมเราต้องร้อง อะไร หึทำไมเราชิดต้องร้องด้วย